วันนี้เรามาทำอะไรครับผมค่ะวันนี้นะคะเราจะพาทุกคนนะคะไปช้อปปิ้งนะคะเลือกเฟอร์นิเจอร์ยังไงให้เหมาะกับบ้านนะคะแต่ว่าก่อนอื่นนะคะก่อนที่เราจะพาทุกคนไปช้อปปิ้งนะคะฝากทุกคนนะคะกดไลค์กดแชร์นะคะกดที่เพจ Facebook เรานะคะชื่ออ๋อไดอารี่นะคะในนั้นนะคะเราจะอัปเดตข้อมูลมากมายเลยใช่แล้วก็พี่อ๋อไลฟ์ทุกอาทิตย์ด้วยนะคะดังนั้นเนี่ยมีข้อมูลอยู่ในนั้นเต็มเลยก็ฝากกด Subscribe นะคะแล้วก็กดติดตามด้วยค่ะค่ะก่อนที่เราจะไปช้อปปิ้งนะคะเดี๋ยวขอกินก่อนกินเสร็จแล้วเดี๋ยวพาไปช้อปปิ้งนะคะเรากินข้าวเสร็จนะคะก็มาช้อปปิ้งกันพี่ต้องบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยในสายตาของคนอื่นเนี่ยการซื้อของเนี่ยคนส่วนใหญ่จะให้ความสำคัญกับหลายๆอย่างแต่สำหรับพี่อ๋อเนี่ยเก้าอี้เตียงนอนคือสิ่งสำคัญที่สุดพี่อ๋อเคยดุลูกศิษย์นะคะเพราะว่าบางคนเนี่ยซื้อเตียงนอนราคา 20,000 บาทหมายถึงถ้าเราเป็นคนที่มีเงินนะคะเพราะอะไรเราอยู่บนเตียงเนี่ยมากกว่า8 ชั่วโมงถ้าเราหาฟูกที่ดีไม่ได้กระดูกสันหลังเราเสียเนี่ยมันไม่คุ้มเพราะเรามีสิทธิ์ที่จะเป็นพิการก็ได้อะไรก็ได้เพราะเราอยู่ในนั้น8 ชั่วโมงโดยไม่ขยับเลยเก้าอี้ก็เหมือนกันนะคะด้วยความที่ลูกพี่อ๋อเนี่ยแต่ละคนไม่ว่าจะเป็นกั๊กหรือนนท์เนี่ยเวลาทำงานหรือน้องกันเนี่ยเวลาทำงานนั่งที 5-6 ชั่วโมงดังนั้นพี่อ๋อก็จะซื้อเก้าอี้ดีๆอย่างล่าสุดเราซื้อตัวละเกือบ 30,000แต่เราใช้5 ปีนะคะโดยไม่เปลี่ยนเลยดังนั้นเนี่ยเฉลี่ยต่อปีก็ยังคุ้มนะคะเวลาเลือกซื้อเก้าอี้พวกนี้ก็ต้องดูสรีระตัวเองไม่ใช่ว่าโหยเก้าอี้ราคาแพงแล้วมันจะดีกับเราหมดไม่ใช่เราต้องมานั่งด้วยอย่างน้องนนท์เนี้ยนะคะน้องนนท์ก็นั่งเก้าอี้ตัวเนี้ยแล้วน้องนนท์ดีเพราะว่ากระดูกสันหลังของนนท์น่ะเป็นรูปแบบหนึ่งแต่พี่อ๋อนั่งอันนี้ไม่ได้พี่อ๋อต้องนั่งอย่างนี้คือเก้าอี้ที่จะรับกระดูกสันหลังพี่อ๋อเพราะว่าเป็นคนยืนหลังตรงมากไงใช่เวลามายืนแล้วเนี่ยใช่คือหลังตรงมากก็จะต้องนั่งลักษณะแบบนี้นะคะแล้วเวลาโต๊ะเนี่ยก็ต้องบอกว่าคนเนี่ยทำไมเขาถึงมีโต๊ะที่ทำแบบนี้เนี่ยขึ้นลงเพราะอะไรอย่างพี่อ๋ออย่างเงี้ยพี่อ๋อเตี้ยโต๊ะระดับไหนถึงจะเหมาะกับพี่อ๋อน้องนนท์ก็จะปรับได้แล้วมันจะทำให้เราไม่ปวดช่วงเนี้ยค่ะนะคะอีกอันนึงที่อยากสอนให้ทุกคนดูก็คือตามพี่อ๋อมาเลยนี่คือสิ่งที่พ่อแม่ต้องดูคือต้องบอกว่าจริงๆแล้วตั้งแต่น้องนนท์เด็กๆเนี่ยพี่อ๋อก็ซื้ออย่างนี้ให้ใช้คือมันเป็นปัญหาของสุขภาพของเด็กจริงคือกระดูกคดเนี่ยเรามีได้ตั้งแต่ตอนเกิดเด็กบางคนนะคะอย่างน้องโดนอย่างเงี้ยน้องโดนจัดกระดูกได้5 วันเพราะอะไรเพราะเราขดตัวอย่างเงี้ยอยู่ในท้องแม่กระดูกสันหลังเด็กอะถึงแม้ในสายตาของหมอแผนปัจจุบันจะบอกว่ามันยังอ่อนอยู่มันดัดได้นู่นนั่นนี่แต่ในความเป็นจริงแล้วพี่อ๋อบอกได้เลยว่ามันมีผลหมดเลยเนี่ยเห็นไหมคะให้พี่เขาทำให้ดูก็ได้มันจะสามารถปรับตรงก็ได้เอ็นก็ได้แล้วก็หดเล็กลงสูงขึ้นคือซื้ออันนึงเนี่ยเด็กอยู่ได้เป็น10 ปีประมาณ15-16มาม่าถึงจะเปลี่ยนโต๊ะให้เด็กๆอันที่สำคัญที่สุดคืนนี้คือถ้าแสงไม่พอก็มีผลกับสายตาเด็กดังนั้นการที่จะมีแสงไฟแบบนี้คือจึงเป็นสิ่งที่สำคัญมากแล้วเราต้องดูอันนี้ด้วยนะคือต้องบอกว่าลักษณะการเท้าอย่างโต๊ะถ้าสูงเกินไปแล้วเด็กเท้าอย่างเงี้ยกระดูกสันหลังกับกระดูกช่วงไหล่ก็จะเสียดังนั้นเนี่ยก็ต้องดูให้มันพอดีจริงๆไม่ว่าจะเป็นผู้ใหญ่หรือเด็กก็ต้องมีตรงนี้ปกติถ้าสูงคุณจะต้องเท้าอย่างนี้ไงใช่มันก็จะทำให้เราปวดทีนี้อย่างเงี้ยเขาก็มีเก้าอี้ของเด็กที่โตขึ้นมาหน่อยนี่เด็กโตตายกูตัวเท่าเด็กโตเลยว่ะน้องนนท์เรียนดีไซน์มาบอกมาได้ไหมว่าเก้าอี้พวกเนี้ยเวลาเขาดีไซน์เขาก็ต้องนึกถึงสรีระมนุษย์ใช่ใช่แล้วที่มันต่างกันคืออะไรมันมีไซส์มาตรฐานของเขาแบ่งเป็น3 ประเภทก็คือไซส์มาตรฐานของคนหลายประเภทก็คือมันก็จะมีคนที่เขาแบ่งเป็นผู้หญิงเป็นผู้ชายแล้วก็แบ่งเป็นโซนอีกก็เป็นโซนเอเชียหรือโซนยุโรปซึ่งเพราะว่าสรีระของเราไม่เหมือนกันใช่คือถ้าเราไปดูคนเอเชียก็จะเป็นสรีระหนึ่งใช่ถ้าเราไปดูแบบเฟอร์นิเจอร์ที่ดังๆสมัยก่อนที่ดังจนถึงปัจจุบันแล้วยังใช้อยู่เนี่ยส่วนมากเป็นไซส์คนยุโรปมันจะเป็นตัวใหญ่ๆที่มาเคยเห็นนะบาร์เซโลนาแชร์นี่คือมันเริ่มเลยใช่ใช่ใช่แต่มันไม่ดีกับกระดูกคนเอเชียนะซึ่งเราต้องสูงระดับหนึ่งก็คือ180 บวกซึ่งคนเอเชียเนี่ยก็จะเห็นว่าเป็นฟอร์มที่เล็กลงมาขาก็จะลอยเลยขนาดนั้นเราทั้งหมดเนี่ย
มันจะมีมาตรฐานคนเอเชียเลยว่าใช้อย่างนี้ส่วนมากก็เป็นบริงมาจากญี่ปุ่นอะไรอย่างเงี้ยเริ่มแรกอะนะ แล้วเก้าอี้ที่เขาเป็นเก้าอี้พิงอ่ะมาว่าน่าจะมีผลกระดูกสันหลังที่สุด เวลาเขาออกแบบเขาดูกันยังไงอ่ะ ส่วนมากเขาใช้หนังสือเรียกว่า ergonomic ก็คือเป็นสรีระมันเป็น human factor เลยก็คือเป็นวิชาหนึ่งในวิชาที่ต้องดูระบบร่างกายมนุษย์เลยว่าเราต้องนั่งแบบนี้ซัพพอร์ตหลังตรงนี้ส่วนมากก็จะมีองศาอย่างโต๊ะพวกเนี้ยเขาก็จะมีบอกเลยว่าคอมพิวเตอร์นะต้องอยู่สูงระดับสายตานะก็คือขอบบนสุดของจอเนี่ยต้องแตะตาเราพอดีเพื่อทำให้เราทำงานเราไม่ต้องก้มคอมันก็จะไม่ปวดคออะไรอย่างเงี้ย เราก็ช้อปปิ้งกันเสร็จแล้ว ใช่ก็ เบ็ดเสร็จแล้วเสียค่าเสียหายไปเท่าไหร่น้อง เบาๆ100,000ต้นๆไม่แต่ว่าอันนี้เราซื้อกั ซื้ น อตั้ง 4-5 ตัว อย่างที่มาเขาพูดไปนะคะว่าเก้าอี้ตัวหนึ่งอ่ะมันเหมือนกับเป็นการลงทุนด้วย เพราะว่า ว่ามันกระดูกสันหลังเราไง คือคุณลองคิดดูดิถ้าสมมติว่าคุณนั่งเก้าอี้แล้วปวดเนื้อปวดตัวพวกออฟฟิศซินโดรมตัวดีเลยจัดหมอ ใช่ หาหมอจะกระดูกที่เท่าไหร่ 2,000 3,000 2,000 3,000 แล้วต้องหาตลอดไปด้วยนะเพราะมันไม่หาย ใช่ ไงแต่ถ้าเกิดว่าเราได้เก้าอี้ดีๆโต๊ะดีๆเนี่ยบอกได้เลยว่ามันช่วยตรงนี้เยอะมาก เราก็จะไม่มีปัญหาแขนหรือว่าขาเพราะอะไรที่เป็นอ่ะเป็นเพราะว่าโต๊ะ มันไม่ อะ บาลานซ์ มันไม่บาลานซ์กับบอดี้เรา ใช่ ทำไมฝรั่งเขาถึงทั้งทำให้มันขึ้นลงได้ก็เพราะว่าอย่างกันอย่างเงี้ยก็สูง โต๊ะก็ต้องสูง ถ้าอย่างมาเตี้ยโต๊ะก็ต้องเตี้ย ถ้าขืนไปใช้โต๊ะกันมาก็จะปวดตรงนี้เลย ไป ก็ เล เดี๋ยวย คนหาว่าสปอนเซอร์เพราะว่าแบบเราพูดว่ามันดีแต่ว่า ไม่จริง คือเราใช้กับตัวจริง ๆ แล้วก็เนี่ยจ่ายกันเอง คือเราจ่ายกัน จริงๆะ เองนะคะ ไม่ได้มีใครเป็นสปอนเซอร์นะก็ต้องบอกอย่างนี้แล้วก็นะคะเก้าอี้นะคะถ้าเป็นไปได้นะคะ ถ้าเป็นผู้ใหญ่เนี่ยอยากให้ใช้เป็นเก้าอี้สี่เหลี่ยม แต่ของเด็กเนี่ยเราสามารถใช้เป็นวงกลมสี่เหลี่ยมได้ถ้าเขาอายุเกินประมาณ5 ขวบไปแล้วเขาสามารถใช้สี่เหลี่ยมได้นะคะสามารถทำอย่างนั้นได้หรือเป็นลักษณะเป็นสี่เหลี่ยมที่ไม่ใช่สี่เหลี่ยมแท้ๆอย่างเงี้ยเด็กๆก็จะดีกว่านะคะอย่าไปเอาเก้าอี้ที่เป็นสามเหลี่ยมหรือเป็นอะไรอย่างเงี้ยให้เด็กไม่เอานะคะมันจะทำให้เขาไม่มีครีเอทีฟแต่ทีนี้ว่าผู้ใหญ่สำหรับผู้ใหญ่นะคะถ้าไม่ได้เรียนด้านกราฟิกไม่ได้เรียนอะไรที่ต้อง คือ ครี ทำ เอง าน ทมากๆก็ไม่ควรซื้อเก้าอี้วงกลม ค่ะ นะคะไม่ควรเลยนะคะทีนี้เดี๋ยวให้การ์ดให้เกรดดีกว่าว่าถ้าเราเป็นผู้ใหญ่หรือเราเป็นเด็กเนี่ยเก้าอี้เนี่ยถ้าสมมติซื้อมาส่วนใหญ่อย่างที่เราซื้อกันมา มันก็มีแต่สีดำ ใช่ นะคะวิธีแก้เราก็สามารถไปซื้อเป็นหมอน หมอนอิงหมอนอิง หรือเราซื้อเป็นผ้าคลุมนะคะหรือผ้าห่มที่แบบอยู่ในออฟฟิศเนาะบางทีหนาวๆเนาะ ใช่ เราก็หาผ้ามาคลุมที่เก้าอี้ได้นะคะเดี๋ยวจะให้การ์ดบอกเป็นสีที่ดีกับแต่ละคนเวลาหาซื้อเก้าอี้ ค่ะ นะ อันนี้รวมสีบ้านด้วยไหมเดี๋ยวบางคนถามวางไว้ในบ้าน ไม่เกี่ยว วาง ไม่ ว้ใน เกี่ยว ออฟฟิศ เพราะว่าบางทีเป็นออฟฟิศ โอเค เราพูดว่าเป็นออฟฟิศ ก็คือเอาตามวันเกิดของเรานะคะ ใช่ต้องเป็นวันเกิดของเราเพราะว่ามันเป็นโต๊ะส่วนตัวไงไม่มีใคร ใช่ มานั่งกับเราไง ใช่ ยกเว้นคุณเป็นออฟฟิศที่แบบสลับกันไป คุณ สลับ ก็ กัน เอา มา ผ้าเหมือนผ้า เอาผ้ามาใช้แล้วกัน เวลาคุณไปนั่งคุณก็ไปวางนะคะ ใช่ อย่างแรกเริ่มเลยนะคะ คนวันอาทิตย์ค่ะ คุณสามารถใช้ผ้าคลุมนะคะ หรือว่าหมอนอะไรพวกนี้ตกแต่งเก้าอี้ของคุณการนั่งเนี่ยให้เป็นสีขาวครีมเหลืองนะคะ ถ้าเป็นวันจันทร์ค่ะ ให้คุณใช้สวยเลยสีชมพูนะคะ สีม่วงก็ได้ถ้าเป็น อะไร ผู้ ประ ชา มาณ ย นี้ ใช้สีม่วงก็ได้ ก็คือได้หมดเลยได้เฉดชมพูม่วงนะคะ ถ้าเป็นวันอังคารค่ะ ให้ใช้สีเขียวเข้มเขียวอ่อนเขียวต้องอ่อนอะไรเงี้ยได้หมดเลยนะคะ เป็นวันพุธ ถ้าเป็นวันพุธนะคะ อันนี้น่าจะแทบไม่ต้องเปลี่ยนอะไรเลยเพราะเก้าอี้ส่วนมากมันมาสีดำอยู่แล้ว ใช่ ดำกับเทานะคะ ส่วนคนวันพฤหัสค่ะ อันนี้อาจจะร้อนแรงหน่อยนะคะ ให้ใช้สีแดง ร้อนแดงเลยนะคะ ต่อไปคนวันศุกร์ค่ะ คนวันศุกร์ก็เหมือนกันเลย ใช้สีแดง ใช้สีแดงเหมือนกันก็คือคนพฤหัสกับคนวันพฤหัส แต่ว่าคนวันพฤหัสอะค่ะให้ออกเป็นแดงเฉดส้ม แดงสว่าง นะคะหรือแดงสว่างหรือแดงด ค่ะ ำนะคะแต่ต้องยอมรับอย่างหนึ่งว่าถ้าพฤหัสจะเป็นแดงดำเนี่ย ค่ะ ต้องคิดหน่อยว่าจะต้องเป็นงานที่ต้องใช้สมาธิจริง เหมือนกับต้องโฟกัส ๆ เพราะว่ามันจะเป็น2 กรณีเลยคือถ้าเป็นแดงดำเนี่ยเขาอาจจะนั่งแล้วแบบลอยอะเคยเห็นลอย ฟุ้ง นะ เป็นอาชีพที่ ก็ให้ระวัง ใช้ความ ก็ต้อง คิด ขอเป็นแดงที่ออกไปทางสีส้ม ค่ะ นะ วันสุดท้ายนะคะ คนวันอาทิตย์ไม่ใช่คนวันเสาร์ขอโทษค่ะ ก็ใช้สีส้มค่ะ ส้มไม่ว่าจะเป็นส้มอ่อนส้มอิดอะไรพวกนี้นะคะ ได้หมดเลย ใช่อันนี้ใช้ได้ทั้งแล้วก็ผู้ใหญ่แล้วก็เด็กเลยนะคะ คืออย่าง ใช่ เด็กเนี่ยเราเมื่อกี้เราก็โชว์ให้ดูแล้วว่าเด็กเนี่ยสามารถอพายในกระโต๊ะได้ด้วยไหมคะเพราะว่าบางทีซื้อเป็นเซ็ต ใช่ก็ ก็คื คือ อ สามารถทำได้นะคะก็
ดูให้เหมาะกับเด็กแต่ละคนสมมุติว่าเราเลือกสีโต๊ะหรือสีเก้าอี้ก็คือให้เป็นสีนี้ค่ะ ใช่ มันก็จะดีกับเขา มันก็ทำให้เขาโฟกัสแล้วก็ ใช่ ดีด้วย ตั้งใจเรียนมากขึ้นด้วย อันนี้คงถูกใจพ่อๆแม่ๆหลายๆคน ใช่แต่ว่า เน ก็ อะ ต้องยอมรับอย่างหนึ่งว่าพอเราให้อันนี้เขาอะ ค่ะ เราก็ต้องรู้ด้วยว่าต้องไปดูตำแหน่งด้วยถ้าเกิดว่าโต๊ะไปวางอยู่ในตำแหน่งของบ้านที่เด็กจะไม่นั่งมันก็ไม่นั่ง แต่ว่าถ้าสีเนี้ยมันก็จะช่วยให้เขาได้นั่งนานขึ้น อันนี้ก็ต้องพูด อันนี้คือจริงๆ อันนี้คือเราคุยกันเรื่องเฟอร์นิเจอร์คุยกันเรื่องการสี ใช่ แต่ว่ามันยังไม่รวมตำแหน่งนะคะเพราะว่าตำแหน่งก็ยังส่งผลเหมือนเดิมไม่ใช่ ใช่ เราบอกคุณว่าใช้สีนี้ค่ะ แล้วคุณจะไปนั่งแล้วงานคุณจะออกมาดีแต่ถ้าคุณนั่งตำแหน่งไม่ดีมันก็ไม่ได้ช่วยขนาดนั้น ถ้าเกิดใครอยากเรียนรู้นะคะ เราก็สามารถเรียนลึกไปได้นะคะ ใช่ ตอนนี้ก็มีคอร์สออนไลน์ที่จะให้เรียนได้ คุณก็จะ นะคะ เข้าใจว่าตำแหน่งที่เราพูดถึงคืออะไร ก็คือสามารถเข้าไปเราจะมีคลิกให้ข้างล่างนะคะ ใช่ ก็จะมีว่าคอร์สออนไลน์อยู่ที่ไหน อีกกรณีหนึ่งพี่อ๋อก็อยากจะบอกทุกคนว่ามันมีคอนเทนต์แล้วก็มีอะไรหลายอย่างที่พี่อ๋อกับกัสทำไว้อยู่ที่เพจใน Facebook นะคะ ถ้ายังไงก็สามารถติดตามเราได้ที่อ๋อ Diary นะ ใช่ คะ กดไลค์กดแชร์ไว้กด See First นะคะเวลาที่พวกเราบางทีแบบเดี๋ยววันนี้จะไลฟ์นะคะทุกคนส่งคำถามมาได้ก่อนอะไรเงี้ยแล้วก็ทำอย่างนี้บ้างนะคะ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ Subscribe อย่าลืม YouTube แล้วก็อย่าลืม Facebook ด้วยนะคะ